ชายผู้ยากไร้และธิดานาคีณหมู่บ้านเล็กๆริมลำน้ำสายหนึ่งมีชายหนุ่มชื่ออินเขาเป็นคนใจดีซื่อสัตย์แต่ยากจนข้นแค้นอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กที่ปลายหมู่บ้านทุกวันเขาจะเข้าไปในป่าลึกเพื่อเก็บฟืนหาเห็ดและดักปลาเพียงพอจะประทังชีวิตวันหนึ่งขณะที่เขาเดินอยู่ในป่าเพื่อหาฟืนเขาได้ยินเสียงปีกไก่กระพือและเสียงร้องด้วยความหวาดกลัวอินหันไปตามเสียงเห็นไก่ป่าตัวหนึ่งกำลังติดอยู่ในตาข่ายของนายพรานข้างๆนั้นมีรอยเท้าคนและควันไฟจางๆที่บ่งบอกว่านายพรานเพิ่งจากไปไม่นานอินมองไก่ป่าตัวนั้นที่ดิ้นทุรนทุรายดวงตาของมันเปล่งประกายแปลกตาราวกับเข้าใจความรู้สึกของมนุษย์เขาจึงพูดกับตนเองเบาๆว่าเจ้าสัตว์ตัวนี้ก็มีชีวิตเช่นเดียวกับเราถ้าข้าไม่ช่วยมันคงตายแน่อินจึงค่อยๆเข้าไปแกะเชือกออกจากตาข่ายและปล่อยให้ไก่ป่าบินเป็นอิสระแต่ก่อนที่มันจะบินหายไปในพุ่มไม้มันกลับหันมามองเขาอีกครั้งสายตานั้นเต็มไปด้วยความซาบซึ้งและแววลึกลับประหลาดใจคืนนั้นหลังจากชายหนุ่มชื่ออินได้ช่วยไก่ป่าหลุดพ้นจากตาข่ายเขากลับมาที่กระท่อมด้วยความเหน็ดเหนื่อยแต่ในใจก็รู้สึกอบอุ่นแปลกๆเหมือนทำสิ่งดีงามบางอย่างโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าป่ารอบๆกระท่อมก็เงียบสงัดมีเพียงเสียงจิ้งหรีดขับขานเป็นจังหวะอินนั่งข้างกองไฟเล็กๆต้มข้าวต้มกินประทังชีวิตทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากหลังบ้านอินหันไปดูก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ในแสงจันทร์นางสวมผ้าสิ้นไหมสีทองอ่อนผ้าสบายสีเขียวมรกตพลิ้วไหวผิวเนียนดั่งงาช้างเรือนผมดำยาวกล้าวมวยอย่างหญิงชาววังดวงตาแวววาวราวสายน้ำอินถึงกับตะลึงจึงถามด้วยเสียงสั่นว่าแม่นางท่านมาที่นี่ได้อย่างไรหญิงสาวยิ้มอ่อนก่อนเอ่ยเสียงใสว่าอย่าตกใจเลยเจ้าค่ะข้าคือไก่ป่าที่ท่านช่วยไว้ในป่าวันนี้อินเบิกตากว้างเจ้าคือไก่ป่าตัวนั้นหรือนางพยักหน้าเบาๆแท้จริงแล้วข้าไม่ใช่ไก่ป่าธรรมดาแต่เป็นธิดาพญานาคที่แปลงกายขึ้นมาเที่ยวบนโลกมนุษย์หากวันนั้นท่านมิช่วยไว้ข้าคงสิ้นชีวิตในตาข่ายของนายพรานอินตักตะลึงไม่รู้จะพูดอย่างไรได้แต่นั่งนิ่งฟังนางเล่าต่อเพื่อตอบแทนความเมตตาของท่านข้าจะอยู่ช่วยดูแลท่านชั่วระยะหนึ่งขอให้ท่านอย่าปฏิเสธเลยพูดจบร่างของนางก็แผ่วจางกลายเป็นหมอกแสงสีทองแล้วหายเข้าไปในกระท่อมทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกจำปาในอากาศอินนั่งนิ่งทั้งคืนหัวใจเต้นแรงเขาไม่แน่ใจเลยว่าสิ่งที่เห็นเป็นความฝันหรือปาฏิหาริย์จริงๆรุ่งเช้าวันถัดมาอินตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกประหลาดใจเพราะในครัวเล็กๆของกระท่อมมีข้าวปลาอาหารจัดวางเรียบร้อยทั้งข้าวสวยร้อนๆแกงจืดผักกาดและปลาย่างหอมกรุ่นทั้งที่เมื่อคืนเขาไม่มีอะไรจะกินนอกจากข้าวต้มจืดอินยืนอึ้งอยู่พักใหญ่แล้วได้ยินเสียงอ่อนหวานดังจากหลังบ้านท่านอินตื่นแล้วหรือเจ้าคะเขาหันไปเห็นหญิงสาวผู้งดงามจากเมื่อคืนในแสงอรุณนางดูยิ่งงดงามราวนางฟ้านางยิ้มอ่อนพลางจัดสำหรับข้าวบนโต๊ะไม้เก่าๆอินถามด้วยความสงสัยแม่นางเหตุใดท่านถึงทำทั้งหมดนี้นางตอบด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่าข้าอยากตอบแทนความดีของท่านเพราะโลกนี้หาคนเมตตาเช่นท่านได้ยากนักจากวันนั้นเป็นต้นมาหญิงสาวธิดาก็อยู่ในร่างมนุษย์คอยดูแลกระท่อมของอินให้สะอาดเรียบร้อยช่วยทำอาหารเก็บฟืนและปลูกผักรอบบ้านสิ่งที่แปลกคือเมื่อใดที่นางแต่ต้องดินต้นไม้จะแตกยอดเขียวชอุ่มผลไม้จะออกผลเต็มต้นราวกับมีเวทมนต์แห่งพญานาคสถิตอยู่ชาวบ้านที่เคยดูแคลนอินก็เริ่มพูดกันว่าชายผู้นั้นคงมีบุญเหลือหลายถึงได้โชคดีเช่นนี้อินเองก็เริ่มรู้สึกผูกพันกับนางมากขึ้นทุกวันแต่ในใจลึกๆก็ยังมีคำถามคาอยู่นางจะอยู่กับเราตลอดไปได้จริงหรือหลายเดือนผ่านไป
ชีวิตของอินเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากชายยากไร้ในกระท่อมผุพังบัดนี้เขามีบ้านเรือนมั่นคงมีผักผลไม้เต็มสวนและมีหญิงสาวแสนงามคอยอยู่เคียงข้างทุกอย่างเหมือนฝันแต่ในใจของอินยังคงมีสิ่งหนึ่งที่เขาอยากรู้ที่สุดในโลกนั่นคือแท้จริงแล้วแม่นางผู้นี้เป็นใครกันแน่แม้หญิงสาวจะเล่าแล้วว่าเป็นธิดาพญานาคแต่มีสิ่งหนึ่งที่นางห้ามไว้ตั้งแต่แรกคือห้ามเข้าใกล้สระน้ำหลังบ้านเด็ดขาดวันหนึ่งขณะที่นางออกไปเก็บผักในป่าอินเกิดความสงสัยอย่างรุนแรงเสียงในหัวของเขาดังขึ้นว่าสระน้ำนี้มีอะไรซ่อนอยู่กันแน่หรือเป็นสมบัติของพญานาคด้วยความอยากรู้เขาจึงแอบเดินเข้าไปใกล้สระน้ำพื้นน้ำใสแจ๋วจนเห็นก้นบ่อมีแสงระยิบระยับราวกับเกล็ดแก้วเขาก้มลงมองและเห็นเงาแปลกตาร่างหญิงสาวในเงาน้ำไม่ใช่มนุษย์แต่เป็นนาคีร่างงามมีหงอนทองพังพานสว่างราวพระจันทร์อินสะดุ้งเฮือกถอยหลังด้วยความตกใจและในจังหวะนั้นเองเสียงของหญิงสาวก็ดังขึ้นจากด้านหลังท่านทำไมถึงละเมิดคำสัญญานางยืนอยู่ตรงนั้นสีหน้าหม่นเศร้าดวงตาฉายแววผิดหวังอินพูดตะกุกตะกักข้าไม่ได้ตั้งใจเพียงอยากรู้ความจริงเท่านั้นนางหลับตาสูดลมหายใจลึกข้าไม่ได้โกรธท่านแต่เพราะท่านเห็นร่างจริงของข้าแล้วกฎแห่งนาคย่อมมิอาจให้ข้าอยู่ในโลกมนุษย์ได้นานอีกต่อไปน้ำเสียงของนางสั่นสะเทือนหัวใจอินราวฟ้าผ่าเขารีบเข้าไปจับมือนางไว้แน่นอย่าทิ้งข้าไปเลยแม่นางข้าขอสาบานจะไม่เปิดเผยความลับของท่านให้ผู้ใดรู้นางมองเขาอย่างอ่อนโยนแล้วเอื้อมมือสัมผัสใบหน้าเบาๆความรักของท่านทำให้ข้าหวั่นไหวข้าจะอยู่ต่อไปอีก7 วันก่อนกลับสู่เมืองบาดาลขอให้เราจดจำกันไว้คำพูดนั้นเหมือนคมมีดแทงกลางใจอินเพราะ7 วันต่อจากนี้อาจเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขสุดท้ายของชีวิตของเขาหลังจากวันที่ความลับถูกเปิดเผยอินและธิดานาคาได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีค่าที่สุด7 วันนั้นทั้งคู่ไม่พูดถึงคำว่าจากลาเลยสักคำพวกเขาเพียงใช้ทุกลมหายใจให้คุ้มค่ากับความรักที่เหลืออยู่กลางวันทั้งสองช่วยกันปลูกผักเก็บผลไม้และตกปลาในลำธารเสียงหัวเราะของนางก้องไปทั่วสวนอินรู้สึกว่าทุกวินาทีที่นางอยู่ข้างๆคือปาฏิหาริย์ของชีวิตกลางคืนทั้งคู่จะนั่งใต้ต้นจำปาแสงจันทร์อาบทั่วพื้นดินเหมือนผ้าผืนเงินนางมักเอนศีรษะลงบนไหล่อินพลางพูดเบาๆข้าชอบโลกมนุษย์เพราะมีแสงดาวมีเสียงลมและมีท่านอินจับมือนางไว้แน่นหากโลกของข้าไร้ท่านแล้วต่อให้มีดาวล้านดวงข้าก็ไม่เห็นค่าใดๆอีกนางยิ้มเศร้าดวงตาเริ่มมีน้ำใสๆคลอเมื่อถึงเวลาข้าจะมอบของสิ่งหนึ่งให้เป็นที่ระลึกเพื่อให้ท่านระลึกถึงข้าเสมอในคืนที่6ก่อนรุ่งสางนางเดินไปที่สระน้ำแล้วถอดแหวนเกล็ดนาคสีเขียวมรกตออกจากนิ้วส่งให้เขาพร้อมคำพูดสุดท้ายของคืนนั้นตราบใดที่แหวนนี้ยังอยู่ความเมตตาที่ท่านเคยมีจะคุ้มครองท่านจากภัยร้ายทั้งปวงอินรับแหวนไว้แนบอกน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัวรุ่งอรุณของวันที่7หมอกหนาเริ่มคลี่คลุมผืนน้ำเสียงสายน้ำกระเพื่อมเบาๆเป็นสัญญาณว่าเวลาของนางในโลกมนุษย์ใกล้สิ้นสุดลงแล้วรุ่งสางของวันที่7มาถึงเร็วเกินไปสำหรับหัวใจทั้งสองสระน้ำหลังบ้านสงบนิ่งแต่มีละอองหมอกสีทองปกคลุมอยู่ทั่วบริเวณลมพัดเบาๆกลิ่นดอกจำปาลอยแตะปลายจมูกเป็นกลิ่นที่อินจำได้ดีกลิ่นของนางธิดานาคาผู้เขามอบหัวใจให้ทั้งดวงนางยืนอยู่ริมสระสวมผ้าสบายสีทองอ่อนเรือนผมดำยาวสะบัดเบาๆในสายลมอินวิ่งมาหานางใบหน้าเปื้อนน้ำตาอย่าไปเลยข้าอยู่ไม่ได้หากไม่มีเจ้านางหันกลับมายิ้มอ่อน
แต่แฝงความเศร้าลึกในดวงตาท่านอินกฎแห่งนาคมิอาจฝืนได้หากข้าอยู่ต่อโลกทั้งสองจะปั่นป่วนทั้งมนุษย์และนาคต่างจะได้รับภัยข้ามิอาจเห็นท่านต้องทุกข์เพราะข้าอินสุดลงกับพื้นดวงตาแดงก่ำให้ข้าตามเจ้าลงไปในเมืองบาดาลเถอะข้าไม่กลัวตายไม่กลัวสิ่งใดทั้งนั้นนางคุกเข่าลงตรงหน้าแตะมือบนแก้มของเขายังอ่อนโยนเจ้ามีบุญในโลกมนุษย์ต้องอยู่ต่อไปเพื่อสร้างกุศลเราจะได้พบกันอีกเมื่อบุญของเราส่งถึงกันทันใดนั้นผืนน้ำในสระเริ่มส่องแสงสีเขียวมรกตพวยพุ่งขึ้นราวกับม่านแสงจากใต้บาดาลร่างของนางเริ่มเปล่งประกายเปลี่ยนเป็นนาคีสาวมีหงอนทองและเกล็ดงามระยิบเสียงสายน้ำไหลเฉี่ยวเสียงดนตรีแผ่วเบาดังมาจากใต้ดินนางหันมามองเขาครั้งสุดท้ายอย่าลืมข้าและอย่าทิ้งความเมตตาที่เจ้ามีก่อนที่ร่างของนางจะจมหายลงในสระอย่างช้าๆอินตะโกนสุดเสียงข้าจะรอเจ้าไม่ว่ากี่ภพชาติข้าจะรอสายน้ำไหลกลับสู่ความสงบอีกครั้งเหลือเพียงแหวนเกล็ดนาคอยู่ในมือเขาและหัวใจที่แตกสลายหลังจากที่ดานาคาหายลงไปใต้สระน้ำอินก็ใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังอีกครั้งในกระท่อมหลังเดิมแต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเขายังคงดูแลสวนดูแลสระน้ำแต่ทุกครั้งที่มองลงไปในผืนน้ำนั้นเขาจะเห็นเงาจันทร์สะท้อนเหมือนมีดวงตาของนางมองตอบกลับมาจากใต้บาดาลหลายครั้งในยามค่ำเขาจะวางแหวนเกล็ดนาคสีเขียวมรกตลงในมือแล้วพูดเบาๆราวกับนางยังอยู่ข้างๆเจ้าว่าข้ายังทำดีพอไหมนาคาแห่งข้าทุกครั้งที่เขาพูดเช่นนั้นแหวนจะเปล่งแสงอ่อนสีเขียวราวกับมีพลังอบอุ่นโอบล้อมหัวใจของเขาไว้การเวลาผ่านไปอินใช้ชีวิตด้วยความเมตตาและเสียสละช่วยเหลือคนในหมู่บ้านไม่รู้จบใครขาดแคลนเขาแบ่งปันใครลำบากเขาช่วยเหลือชาวบ้านเริ่มเรียกเขาว่าอินผู้มีบุญแห่งสระนาคีจนกระทั่งคืนหนึ่งฝนโปรยปลายลงมาจากฟ้าเสียงฟ้าร้องสะท้อนก้องป่าอินจุดตะเกียงนั่งริมสระเขาวางแหวนเกล็ดนาคลงบนผืนน้ำแล้วกล่าวว่าหากบุญของเรายังต่อกันขอให้ข้าได้เห็นเจ้าอีกสักครั้งทันใดนั้นแหวนส่องแสงเจิดจ้าสายน้ำในสระหมุนวนเป็นวงแสงแล้วมีภาพของธิดานาคาปรากฏขึ้นในละอองฝนนางยิ้มอ่อนดวงตาเปล่งประกายแห่งความรักอินเจ้าทำได้ดีแล้วบุญของเจ้ากำลังส่งถึงข้ารอยยิ้มสุดท้ายของนางทำให้อินหลับตาลงอย่างสงบหัวใจอบอุ่นด้วยความสุขที่ลึกที่สุดในชีวิตรุ่งเช้าชาวบ้านพบอินนั่งพิงต้นจำปาบนมือของเขายังถือแหวนเกล็ดนาคไว้แน่นบนใบหน้ามีรอยยิ้มอ่อนโยนเหมือนเขาเพิ่งได้พบคนที่รักอีกครั้งหลายปีผ่านไปเรื่องราวของอินผู้ยากไร้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานในหมู่บ้านริมลำน้ำนั้นชาวบ้านสร้างศาลาไม้เล็กๆไว้ริมสระเพื่อรำลึกถึงชายผู้มีใจเมตตาและธิดานาคาผู้มีรักมั่นคงเหนือการเวลาทุกคืนวันเพ็ญจะมีแสงสีเขียวอ่อนลอยขึ้นจากผืนน้ำและกลิ่นหอมของดอกจำปาจะอบอวลทั่วบริเวณคนแก่คนเฒ่าต่างบอกว่านั่นคือวิญญาณของนาคีที่ขึ้นมาพบคนรักของนางอินผู้มีบุญสระน้ำแห่งนั้นจึงถูกเรียกว่าสระนาคีและใครก็ตามที่มาขอพรด้วยหัวใจบริสุทธิ์จะได้รับความคุ้มครองจากภัยทั้งปวงเด็กๆในหมู่บ้านเติบโตขึ้นพร้อมเรื่องเล่านี้พวกเขาเรียนรู้ว่าความเมตตาที่แท้จริงอาจนำพาปาฏิหาริย์มาสู่ชีวิตโดยไม่ต้องแลกด้วยทรัพย์สินหรืออำนาจใดๆและใต้สระน้ำนั้นยังคงมีแสงมรกตส่องระยิบระยับในค่ำคืนที่จันทร์เต็มดวงบางคนว่าหากฟังให้ดี
จะได้ยินเสียงอ่อนโยนจากใต้ผืนน้ำกระซิบว่าอินเราจะได้พบกันแล้วในอีกภพหน้าความเมตตาที่ออกจากใจบริสุทธิ์ย่อมสร้างบุญและปาฏิหาริย์ที่ยั่งยืนกว่าทรัพย์สินใดๆ